มาต่อกันด้วยเรื่องที่2จากแต่ชัยชนะอันยิ่งใหญ่ของพระพุทธเจ้าจากบทชัยมงคลคาถาหรือบทสวดพาหุงกันเลยนะคะมาราติเลกะมะพิยุทธิตะสัพพรัตติงโหรัมปนาละวะกะมัคขมะทะทัตถยักขังขันตีสุทันตวิธินาชิตวามุนินโทตันเตชะสาภวตุเตชยมังคลานิอาละวกยักษ์ผู้กระด้างปราศจากความอดทนดุร้ายสู้รบกับพระพุทธเจ้าอย่างทรหดยิ่งกว่ามารตลอดราตรีพระจอมมุนีทรงเอาชนะได้ด้วยขันติวิธีที่ทรงฝึกฝนมาดีซึ่งเรื่องนี้มีอยู่ว่าในสมัยพุทธกาลมียักษ์ตนหนึ่งชื่ออาละวกยักษ์มีวิมานอยู่ที่ต้นไทรภายในอาณาเขตเมืองอาละวีอาละวกยักษ์เป็นยักษ์ที่มีฤทธิ์มากนิสัยก็แสนจะดุร้ายอาละวกยักษ์ได้รับพรจากท้าวเวสสุวรรณว่าสามารถจับมนุษย์และสัตว์ที่เดินเข้าไปในเขตต้นไทรของตนเองกินเป็นอาหารได้ในเมืองอาละวีก็มีพระราชาองค์หนึ่งปกครองอยู่พระนามว่าพระเจ้าอาละวกะเป็นพระราชาที่โปรดปรานการล่าเนื้อมากเลยล่ะค่ะเสด็จออกล่าเนื้อในป่าเป็นประจำเวลาไปล่าเนื้อพระองค์ก็จะตั้งกฎกับพวกขุนนางหรือผู้ติดตามว่าให้เนื้อหนีไปทางผู้ใดผู้นั้นต้องติดตามกลับมาให้ได้วันหนึ่งพระเจ้าอาละวกะก็เสด็จไปล่าเนื้อตามปกติแต่มีเนื้อตัวหนึ่งได้หนีไปทางที่พระองค์ประทับอยู่พระเจ้าอาละวกะก็เลยต้องออกติดตามไปตามลำพังด้วยระยะทางไกลพอสมควรในที่สุดก็ล่าเนื้อตัวนั้นได้แล้วก็ส่งแล่เนื้อออกเป็นส่วนๆแล้วหาบกลับมาระหว่างทางแดดร้อนจัดพระเจ้าอาละวกะเห็นต้นไทรใหญ่มีร่มไม้หนาจึงเข้าไปประทับนั่งหวังจะพักเหนื่อยสักครู่โดยหารู้ไม่ว่าต้นไทรนั้นเป็นที่อยู่ของอาละวกยักษ์อาละวกยักษ์จึงปรากฏกายขึ้นแล้วจะจับพระเจ้าอาละวกะกินเป็นอาหารพระเจ้าอาละวกะก็อ้อนวอนขอชีวิตจากอาละวกยักษ์และทรงสัญญาว่าหากอาละวกยักษ์ปล่อยพระองค์ไปจะส่งคนในเมืองมาให้อาละวกยักษ์กินทุกวันแต่อาละวกยักษ์ก็ยังไม่ยินยอมนะคะบอกว่าถ้าหากเจ้าไม่ทำตามสัญญาล่ะพระเจ้าอาละวกะจึงบอกว่าถ้าพระองค์ไม่ทำตามสัญญาจะยอมให้อาละวกยักษ์ตามเข้าไปในเมืองจับพระองค์กินได้เลยอาละวกยักษ์ก็เลยตกลงและปล่อยพระเจ้าอาละวกะไปค่ะเมื่อพระเจ้าอาละวกะเสด็จกลับไปถึงพระราชวังแล้วพระองค์ก็ต้องยอมปฏิบัติตามสัญญาที่ให้ไว้โดยให้ทหารจัดส่งนักโทษไปให้อาละวกยักษ์กินทุกวันละคนพวกทหารที่ไปส่งนักโทษให้อาละวกยักษ์ได้เห็นพญายักษ์กินนักโทษไปอย่างง่ายดายก็หวาดกลัวนำเรื่องราวมาเล่าสู่กันฟังไม่นานเรื่องก็แพร่สะพัดไปทั่วเมืองอาละวีจนไม่มีผู้ใดกล้าทำผิดอีกเมืองอาละวีก็เลยไม่มีนักโทษส่งไปให้อาละวกยักษ์ได้กินพระเจ้าอาละวกะก็กลุ้มพระทัยเป็นอย่างมากเลยค่ะไม่รู้จะหาคนไปส่งให้ยักษ์กินได้ยังไงจึงปรึกษากับบรรดาเหล่าอำมาตย์ก็คิดกันว่าให้นำเด็กในเมืองบ้านละ1 คนส่งไปเป็นอาหารให้ยักษ์กินเมื่อเด็กเริ่มหายไปทีละคนบรรดาชาวเมืองบ้านที่มีบุตรหรือหญิงที่กำลังตั้งครรภ์ต่างก็พากันอพยพหนีไปอยู่เมืองอื่นกันหมดเมืองอาละวีเที่ยวจัดหาคนส่งให้อาละวกยักษ์กินอยู่ถึง12 ปีในที่สุดก็ไม่มีเด็กที่จะส่งไปให้อาละวกยักษ์กินอีกเหลือเพียงเด็กคนเดียวคืออาละวกกุมารพระโอรสของพระเจ้าอาละวกะนั่นเองเมื่อเหลือเด็กเพียงคนเดียวแล้วพระเจ้าอาละวกะก็ยังตัดสินพระทัยสั่งให้ทหารนำพระโอรสของพระองค์ไปส่งให้เป็นอาหารของอาละวกยักษ์ตามสัญญาค่ะในวันนั้นพระพุทธเจ้าได้ทรงตรวจดูเหล่าสรรพสัตว์ทั้งหลายโดยสัพพัญญุตญาณก็ทรงเห็นเหตุการณ์ทั้งหมดแล้วทรงพิจารณาว่าอาละวกยักษ์นี้มีอุปนิสัยที่จะบรรลุโสดาปัตติผลได้จึงเสด็จออกจากกรุงสาวัตถีไปยังที่อยู่ของอาละวกยักษ์เมื่อพระพุทธเจ้าเสด็จมาถึงโคนต้นไทรแล้วได้เสด็จเข้าไปภายในวิมานของอาละวกยักษ์ที่เป็นนายประตูรักษาเวรยามชื่อคัทธรพะมองเห็นพระบรมศาสดาเสด็จมาจึ
จึงเข้าไปถวายบังคมและกราบทูลถามพระพุทธองค์ก็ตรัสตอบว่าพระองค์ประสงค์จะพักแรมที่นี่สักคืนหนึ่งภัทรพะกราบทูลว่าที่วิมานนี้อาลาวกะยักษ์เป็นผู้ครอบครองเป็นยักษ์ที่มีนิสัยดุร้ายมากไม่ยอมประนมก่อนไหว้ใครแม้แต่บิดามารดาของตนแม้แต่สมณชีพราหมณ์ทั้งหลายก็ไม่เกรงผู้ใดทั้งสิ้นพระพุทธองค์อาจจะมีอันตรายได้แต่พระพุทธเจ้าก็ทรงตัดขอพักอาศัยที่นี่ถึง3 ครั้งภัทรพะจึงขอให้ตนไปแจ้งอาระวกะยักษ์ตามหน้าที่เสียก่อนแล้วก็เหาะไปยังป่าหิมพานต์เพื่อแจ้งแก่อาระวกะยักษ์ที่กำลังประชุมสมาคมกับพวกยักษ์อยู่ระหว่างที่ภัทรพะเหาะไปป่าหิมพานต์นั้นประตูวิมานของอาระวกะยักษ์ก็เปิดออกเองพระพุทธเจ้าจึงเสด็จเข้าไปประทับนั่งบนบัลลังก์ทิพย์ของอาระวกะยักษ์พวกบริวารของอาระวกะยักษ์เห็นดังนั้นจึงเข้ามาถวายบังคมและฟังธรรมหลังจากได้ฟังที่ภัทรพะแจ้งให้ทราบแล้วในทีแรกอาระวกะยักษ์ก็ยังนิ่งอยู่เพราะอายเกรงว่ายักษ์ตนอื่นจะรู้ว่ามีสมณะสามารถเข้าไปอยู่ในวิมานของตนได้ขณะที่พระพุทธองค์ทรงแสดงธรรมโปรดบริวารยักษ์อยู่นั้นมียักษ์อีก2 ตนคือสาตาคิรยักษ์และเหมวตะยักษ์พร้อมด้วยบริวารที่กำลังเหาะไปประชุมที่ป่าหิมพานต์เช่นกันแต่เมื่อผ่านวิมานของอาระวกะยักษ์ก็ไม่สามารถจะเหาะผ่านไปได้พอทราบว่าพระพุทธองค์ประทับอยู่จึงพากันแวะลงไปเฝ้าฟังธรรมก่อนจะเดินทางต่อเมื่อไปถึงป่าหิมพานต์แล้วสาตาคิรยักษ์และเหมวตะยักษ์จึงแจ้งให้อาระวกะยักษ์ทราบว่าพระพุทธองค์ประทับอยู่ที่วิมานของเขาและแนะนำให้เขาไปเฝ้าพระพุทธองค์เมื่อได้ยินอาระวกะยักษ์ก็โกรธเป็นฟืนเป็นไฟแม้สาตาคิรยักษ์และเหมวตะยักษ์จะห้ามปรามแล้วแต่อาระวกะยักษ์ก็ไม่ยอมเชื่อฟังลุกขึ้นเอาเท้าซ้ายเหยียบพื้นศิลาเท้าขวาเหยียบยอดเขาไกรลาดส่งเสียงร้องประกาศชื่อของตนดังก้องไปทั่วชมพูทวีปแล้วก็กลับไปหมายจะมุ่งทำลายพระพุทธเจ้าพอไปถึงอาระวกะยักษ์ก็บันดาลลมพายุใหญ่ให้พัดตรงเข้าทำอันตรายพระพุทธเจ้าแต่พระพุทธเจ้าก็ทรงอธิษฐานปิดภัยพิบัตินั้นเสียอาระวกะยักษ์บันดาลหาฝนใหญ่ให้ตกลงมาจะใช้น้ำท่วมพระพุทธเจ้าแต่แม้ว่าฝนจะตกรุนแรงจนแผ่นดินแตกเป็นช่องๆก็ไม่แม้แต่จะเปียกจีวรของพระพุทธองค์อาระวกะยักษ์บันดาลฝนแผ่นหินให้ตกลงมาจากยอดเขาใหญ่ๆพ่นควันลุกโผล่แต่ฝนหินก็กลับกลายเป็นดอกไม้ทิพย์ไปทันทีอาระวกะยักษ์ทำฝนถ่านเพลิงฝนทรายให้ตกลงมาแต่ฝนเหล่านั้นก็กลายเป็นของหอมอันเป็นทิพย์มาบูชาพระพุทธองค์ไปจนหมดสิ้นผ่านไปถึงครึ่งคืนอาระวกะยักษ์ที่บันดาลไปทุกฝนแล้วก็คิดว่าคงต้องใช้อาวุธที่ร้ายแรงที่สุดของตนทุตสาวุธมีอานุภาพร้ายแรงเท่าวชิราวุธของพระอินทร์คทาวุธของท้าวเวสสุวรรณและไนยนาวุธของพระยายมราชซึ่งทุตสาวุธนี้เป็นผืนผ้าสีแดงหากโยนขึ้นไปในอากาศก็จะทำให้ฝนแล้งถึง12 ปีถ้าทิ้งลงพื้นดินต้นไม้ต่างๆก็จะไม่ทำลายถึง12 ปีถ้าทิ้งลงมหาสมุทรน้ำก็จะแห้งขอดถ้าทิ้งบนภูเขาแม้ภูเขาซีเนรุมาตรก็จะระเบิดกระจัดกระจายเป็นผุยผงเมื่ออาระวกะยักษ์จะใช้ทุตสาวุธบรรดาเทวดาทั้งหมดต่างก็มาชุมนุมกันเต็มไปหมดเพื่อรอดูพระบารมีของพระพุทธองค์ในการปราบอาระวกะยักษ์ค่ะอาระวกะยักษ์เหาะวนรอบพระพุทธเจ้าแล้วปล่อยทุตสาวุธไปในอากาศทุตสาวุธก็แสดงฤทธิ์ส่งเสียงดังน่าสะพรึงกลัวแต่สุดท้ายก็ลอยตกลงมากลายเป็นผ้าเช็ดพระบาทที่แทบเท้าพระพุทธองค์อาระวกะยักษ์เห็นดังนั้นก็คิดว่าอาวุธทั้งหมดไม่อาจทำอันตรายพระพุทธองค์ได้จึงออกคำสั่งแก่พระพุทธองค์ว่าสมณะท่านจงออกไปเดี๋ยวนี้พระพุทธเจ้าทรงดำริว่าอาระวกะยักษ์เป็นผู้มีจิตใจแข็งกระด้างหากตอบโต้ด้วยความแข็งกระด้างก็จะกลับมีจิตใจกระด้างกว่าเดิมแล้วก็ทรงลุกขึ้นและเสด็จออกจากวิมานยักษ์อาระวกะยักษ์เห็นพระพุทธเจ้านี้ว่าง่ายดังนั้นจิตใจก็อ่อนลงแล้วออกคำสั่งต่อว่าสมณะท่านจงกลับเข้าไปพระพุทธเจ้า
ก็ทรงเสด็จเข้าไปในวิมานยักษ์อาละวกยักษ์ได้ใจออกคำสั่งให้พระพุทธเจ้าเข้าออกอยู่ถึง3 ครั้งซึ่งพระพุทธเจ้าก็ทรงทำตามแต่พอครั้งที่4อาละวกยักษ์สั่งว่าสมณะท่านจงออกไปครั้งนี้พระพุทธเจ้าทรงดำรัสตอบว่าเราไม่ออกอาละวกยักษ์ก็งงเลยถามเหตุผลพระพุทธเจ้าก็ตรัสตอบว่าเมื่อเราเข้ามานั้นเราไม่ได้รับอนุญาตจากเจ้าของสถานที่เมื่อเจ้าให้ออกเราจึงออกแต่เมื่อเจ้าอนุญาตให้เราเข้ามาแล้วเหตุใดเราต้องออกไปอีกดูก่อนอาละวกยักษ์เจ้าอนุญาตให้ใครเข้ามาแล้วออกปากไล่เขานั้นไม่มีมารยาทไม่มีใครนับถืออาละวกยักษ์แปลกใจในพุทธปัญญาจึงลองทูลถามปัญหาโดยขู่ว่าหากพระองค์แก้ไม่ได้เขาก็จะจับร่างพระพุทธองค์กินเสียให้สิ้นแล้วอาละวกยักษ์ก็ถามคำถามที่เคยได้ยินมาจากพ่อแม่ที่เคยถามปัญหาจากพระพุทธเจ้ากัสสปะพระพุทธเจ้าก็ทรงแก้ปัญหาให้อาละวกยักษ์เหมือนที่พระพุทธเจ้ากัสสปะเคยแก้ไว้ดังนี้อะไรหนอเป็นทรัพย์เรื่องปลื้มใจอันประเสริฐของคนในโลกนี้อะไรที่บุคคลประพฤติดีแล้วนำความสุขมาให้อะไรเป็นรสอันล้ำเลิศกว่ารสทั้งหลายและผู้เป็นอยู่อย่างไรที่นักปราชญ์ยกย่องว่าประเสริฐสุดพระพุทธเจ้าตรัสว่าศรัทธาเป็นทิพย์อันประเสริฐของคนในโลกทำอันบุคคลประพฤติดีแล้วนำความสุขมาให้ความศาสตร์เป็นรสอันล้ำเลิศกว่ารสทั้งหลายและผู้อยู่ด้วยปัญญานักปราชญ์ทั้งหลายสรรเสริญว่าประเสริฐสุดคำถามต่อมาคนข้ามโอคะได้อย่างไรข้ามอันนบได้อย่างไรล่วงทุกข์ได้อย่างไรบริสุทธิ์ได้อย่างไรพระพุทธเจ้าตรัสว่าคนข้ามโอคะได้ด้วยศรัทธาข้ามอันนบได้ด้วยความไม่ประมาทล่วงทุกข์ได้ด้วยความเพียรบริสุทธิ์ได้ด้วยปัญญาคำถามต่อมาคนมีปัญญาได้อย่างไรหาทรัพย์ได้อย่างไรหาชื่อเสียงได้อย่างไรผูกมิตรได้อย่างไรและทำอย่างไรจึงจะไม่เศร้าโศกเมื่อไปสู่ภพหน้าพระพุทธเจ้าตรัสว่าบุคคลเชื่อฟังธรรมย่อมได้ปัญญาบุคคลไม่ประมาทฉลาดไม่ถอดธุระมีความเพียรย่อมหาทรัพย์ได้บุคคลย่อมได้ชื่อเสียงเพราะความสัตย์ผู้ให้ย่อมผูกมิตรไว้ได้และบุคคลผู้มีธรรม4 ประการคือสัจจะธัมมะจาคะและขันติบุคคลนั้นละโลกนี้ไปแล้วย่อมไม่เศร้าโศกในที่สุดหลังจากทูลถามปัญหานี้อาละวกยักษ์ก็ได้สำเร็จเป็นพระโสดาบันในรุ่งเช้านั่นเองแล้วก็เปล่งเสียงสาธุการแล้วก็เป็นเวลาเดียวกับที่คนจากเมืองอาละวีนำอาละวกกุมารมามอบให้อาละวกยักษ์ก็ละอายใจที่จะต้องกินเด็กจึงรับพระราชกุมารนั้นมาน้อมถวายแด่พระพุทธองค์ด้วยความเคารพพระพุทธองค์ทรงรับพระราชกุมารนั้นมาทรงประทานพรแล้วส่งมอบคืนให้ทหารของพระเจ้าอาละวกะพระราชกุมารนั้นจึงมีอีกพระนามว่าอัฏฐกะอาละวกะแล้วพระพุทธเจ้าก็เสด็จเข้าไปบิณฑบาตในเมืองอาละวีมีอาละวกยักษ์เดินถือบาตรและตามมาส่งถึงครึ่งทางแล้วจึงกลับหลังจากนั้นอาละวกยักษ์ก็อยู่ในศีลธรรมเลิกกินเนื้อมนุษย์นับแต่นั้นเป็นต้นมาฝ่ายพระเจ้าอาละวกะที่ได้ทราบเรื่องและได้พระราชกุมารคืนมาก็ดีใจจึงเสด็จพร้อมด้วยข้าราชบริพารและชาวเมืองไปเฝ้าพระพุทธเจ้าที่โคนต้นไม้แห่งหนึ่งใกล้ประตูเมืองอาละวีและทูลถามเหตุว่าพระพุทธองค์ทรงโปรดยักษ์ร้ายได้อย่างไรพระพุทธเจ้าจึงทรงแสดงอาละวกสูตรชนเหล่านั้นได้ฟังธรรมแล้วก็บรรลุมรรคผลส่วนหัตถะอาละวกกุมารต่อมาได้บวชเรียนและสำเร็จเป็นพระอนาคามีค่ะและนี่ก็คือชัยชนะบทที่2จากบทชัยมงคลคาถาหรือบทพาหุงนั่นเองค่ะตอนต่อไปเราจะไปชมเรื่องราวที่พระพุทธเจ้ามีชัยชนะเหนือช้างนาราคีรีกันนะคะ